วัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินมะนาวกับเกลือนะจ๊ะนี่มะนาวกับเกลือสวยชอบเนี่ยตรงเนี้ยหั่นยากมากเลยกินแล้วนะให้ดูมองเห็นไหมเสียวหกอ่ะนี่มะนาวกับเกลือกินดีกว่ามะนาวร่วงเดี๋ยวนะเปรี้ยว แต่เพื่อแก้เจ็บคอจะยอมกินแต่เพื่อแก้เจ็บคอจะยอมกินกินไหมอร่อย